วัสดีค่ะวันนี้แม่นกจะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าหูรูดแต่งปากกระเป๋าด้วยดอกไม้สวยๆกันนะคะงานนี้เราจะใช้เชือกฟอกขนาด 1.8 มิลกับเข็มขนาด 3 มิลเป็นหลักค่ะเรามาเริ่มทำฐานกระเป๋ากันก่อนนะคะเริ่มด้วยการทำเมจิกริงทำโซ่1เพื่อล็อกไหมไว้ก่อนจากนั้นให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปที่วงแหวนทั้งหมด6 ครั้งค่ะเมื่อครบแล้วก็ให้ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่ซิงเกิลโครเชต์หลักแรกเพื่อจบรอบค่ะต่อไปเป็นรอบที่2ให้ขึ้นด้วยโซ่1แล้วทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปหลักละ2 ครั้งโดยหลักแรกให้ทำซ้ำลงไปที่จุดที่เราเลื่อนห่วงไว้นะคะขอเรียกแบบนี้ว่าการ increase หรือการเพิ่มหลักนะคะเมื่อทำครบรอบเราก็จะได้งานมาทั้งหมด12 หลักด้วยกันค่ะจากนั้นก็ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่ซิงเกิลโครเชต์หลักแรกเพื่อจบรอบเหมือนเดิมค่ะต่อไปเป็นรอบที่3ขึ้นต้นด้วยโซ่1หลักแรกทำซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งหลักถัดไปให้ทำ increase หรือการทำซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันหลักถัดไปทำซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งถัดไปทำ increase ค่ะรอบนี้เราจะทำสลับระหว่างซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งกับ increase ไปจนครบรอบเลยนะคะเมื่อครบแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบรอบค่ะต่อไปรอบที่4ขึ้นต้นด้วยโซ่1หลักแรกทำซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งหลักที่2ทำ increase หลักที่3ทำซิงเกิลโครเชต์อีก1 ครั้งอันนี้นับเป็น1 เซตนะคะทำซ้ำแบบเดิมค่ะทำทั้งหมด6 เซตก็จะครบรอบพอดีค่ะแพทเทิร์นก็ตามที่เขียนไว้ให้ด้านบนเลยนะคะเมื่อครบแล้วก็ทำเลื่อนห่วงจบรอบค่ะรอบที่5ขึ้นต้นด้วยโซ่1ทำซิงเกิลโครเชต์3 ครั้งหลักละ1 ครั้งแล้วตามด้วย increase ค่ะอีก1 ครั้งอันนี้นับเป็น1 เซตค่ะทำซิงเกิลโครเชต์3แล้วก็ increase 1ทำอย่างนี้วนไปทั้งหมด6 เซตจนครบรอบค่ะเมื่อครบแล้วก็เลื่อนห่วงจบรอบค่ะรอบที่6ขึ้นต้นด้วยโซ่1แพทเทิร์นจะเริ่มด้วยซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งหลักละ1 ครั้งนะคะแล้วตามด้วย increase แล้วตามด้วยซิงเกิลโครเชต์อีก2 ครั้งหลักละ1 ครั้งอันนี้คือ1 เซตทำซ้ำในรูปแบบนี้จนครบรอบค่ะ
เมื่อครบแล้วก็เลื่อนห่วงจบรอบได้เลยค่ะรอบที่7ขึ้นต้นด้วยโซ่1แพทเทิร์นจะเริ่มด้วยซิงเกิลโครเชต์5ครั้งแล้วตามด้วย increase เราจะทำในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้งานทั้งหมด14รอบโดยแพทเทิร์นในแต่ละรอบแม่นกเขียนไว้ให้แล้วนะคะค่ะตอนนี้แม่นกได้ครบ14รอบแล้วค่ะที่หลักสุดท้ายตอนจบรอบให้เราแทงเข็มจากด้านหลังแล้วก็ดึงห่วงย้อนกลับมาในรูปแบบนี้นะคะเพื่อที่การต่อรอบจะได้ดูเนียนตาต่อไปมาเริ่มขึ้นตัวกระเป๋ากันค่ะเริ่มด้วยโซ่1รอบนี้เราจะทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1ครั้งไปจนรอบเลยค่ะเมื่อครบแล้วก็ให้ทำซิงเกิลโครเชต์เข้าไปที่หลักแรกที่เราขึ้นงานไว้มาร์กเอาไว้ค่ะเพราะต่อจากนี้เราจะทำการถักแบบวนก้นหอยแล้วนะคะจะได้รู้จุดเริ่มต้นหลักถัดไปให้ทำลองซิงเกิลโครเชต์ก็คือการแทงเข็มเข้าไปที่ฐานด้านล่างของหลักแบบนี้ค่ะแล้วก็ตามด้วยซิงเกิลโครเชต์ธรรมดาสลับกับแบบลองทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบค่ะ เมื่อครบรอบแล้วก็เอามาร์กออกณตรงจุดนี้เราต้องปรับจำนวนหลักให้มันสามารถสลับลายกันได้พอดีนะคะเมื่อกี้แม่นกจบด้วยลองก็ต้องตามด้วยซิงเกิลโครเชต์ธรรมดาแล้วก็มาร์กเอาไว้เหมือนเดิมค่ะอันเก่ามันเป็นซิงเกิลโครเชต์เราก็ทำลองแบบลองทับลงไปลายเดิมของแถวก่อนหน้าเป็นแบบลองก็ให้ทำซิงเกิลโครเชต์ทับลงไป ลายก็จะสลับกันพอดีนะคะทำในรูปแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะพอครบรอบที่2ตรงรอยต่อลายก็จะสลับกันพอดีแล้วค่ะเราก็ถักต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะคะอย่าลืมมาร์กเอาไว้ด้วยนะคะเราจะถักด้วยลายแบบนี้วนก้นหอยไปเรื่อยๆจนได้ความสูงที่ประมาณ17-18เซนค่ะของแม่นกได้ความสูงออกมาที่17เซนถือว่าพอใจแล้วค่ะเรามาจบงานแถวสุดท้ายกันค่ะที่หลักสุดท้าย ให้ทำเลื่อนห่วงจบรอบเข้าไปก่อนนะคะแล้วขึ้นต้นด้วยโซ่2ให้ทำดับเบิลโครเชต์ซ้ำลงไปที่จุดที่เราเลื่อนห่วงไว้แถวนี้เราจะทำดับเบิลโครเชต์หลักละ1ครั้งไปจนรอบค่ะแถวนี้เราจะใช้เป็นที่ร้อยสายหูรูดค่ะ
มื่อครบรอบที่หลักสุดท้ายก็ตัดไหมได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้เข็มเก็บงานแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเรามาทำส่วนของใบไม้ที่ปากกระเป๋ากันค่ะแม่นกเปลี่ยนมาใช้ไหมสีเขียวนะคะ เริ่มด้วยการทำเงื่อนโดยเริ่มที่หลักไหนก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นทำซิงเกิลโครเชต์ซ้ำลงไปที่จุดเดิม จากนั้นตามด้วยโซ่อีก5โซ่4 5ข้าม2หลักทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปที่หลักที่3ค่ะต่อด้วยโซ่5โซ่ข้าม2หลักทำซิงเกิลโครเชต์ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบค่ะพอครบรอบแล้วถ้าหลักที่เหลือมันไม่พอดีก็ไม่ต้องตกใจนะคะเราก็ปรับเพื่อให้ได้ระยะของห่วงโซ่ออกมาในระยะที่ดูสวยงามก็พอค่ะอย่างของแม่นกเนี่ย2หลักสุดท้ายแม่นกข้ามแค่1หลักก็เลยได้โซ่ออกมาอีก2ห่วงแล้วก็จบรอบด้วยการทำเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะรอบต่อไปให้ทำซิงเกิลโครเชต์เข้าไปที่ห่วงโซ่แบบนี้ค่ะแล้วตามด้วยโซ่3จากนั้นให้ทำดับเบิลโครเชต์1ครั้งตามด้วยโซ่1ทำดับเบิลโครเชต์1ครั้งตามด้วยโซ่1ทำทั้งหมด4ครั้งค่ะก็จะได้ดับเบิลโครเชต์มาทั้งหมด4หลักด้วยกันพอได้4หลักแล้วถักโซ่เพิ่มอีก2เพื่อให้ได้3โซ่เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งแล้วจบด้วยซิงเกิลโครเชต์1ครั้งค่ะช่องว่างถัดไปให้ทำซิงเกิลโครเชต์1ครั้งตามด้วยโซ่อีก7โซ่จากนั้นให้ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่โซ่ตำแหน่งที่4ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่เพิ่มอีก3แล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปค่ะเราก็จะได้งานออกมาแบบนี้ค่ะคู่นี้นับเป็น1เซตนะคะก็ทำซ้ำแบบเดิมค่ะจนครบรอบเลยค่ะ พอครบรอบถ้าไม่ครบคู่ก็ไม่เป็นไรนะคะของแม่นกก็เหมือนกันค่ะแม่นกก็ท
ชุดที่เป็นโซ่7ซ้ำลงไปอีก1จุดก็เลยได้งานออกมาเป็นแบบนี้ที่จุดสุดท้ายค่ะจากนั้นก็ตัดไหมใช้เข็มเก็บงานและซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะต่อไปเรามาทำส่วนของดอกไม้แบบนี้กันนะคะเราจะทำดอกไม้เข้าไปตรงจุดที่เราขึ้นงานดับเบิลโครเชต์ตรงนี้ไว้นะคะแทงเข็มเข้าไปที่ช่องว่างแรกตรงนี้ค่ะขึ้นโซ่2จากนั้นทำดับเบิลโครเชต์ค่ะให้ดึงไหมลอดห่วงมาแค่2ห่วงแล้วค้างไว้ทำดับเบิลโครเชต์แบบเดิมซ้ำลงไปอีกตรงตำแหน่งเดิมค่ะดึงไหมลอดห่วงแค่2ห่วงทำทั้งหมด5ครั้งค่ะเมื่อครบ5ครั้งแล้วเราจะเหลือห่วงบนเข็มทั้งหมด6ห่วงด้วยกันค่ะก็ดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวเลยแล้วตามด้วยโซ่1แบบนี้นะคะก็จะได้เป็นกลีบดอกไม้ออกมาค่ะทำซ้ำแบบเดิมในช่องว่างถัดไปค่ะในระหว่างทำก็ให้เก็บปลายไหมที่เราเหลือไว้มาด้วยนะคะปลายไหมนี้เนี่ยให้ทิ้งความยาวไว้พอประมาณเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาใช้ผูกตอนขึ้นรูปดอกไม้อีกทีหนึ่งค่ะค่ะให้ทำกลีบพับนี้ลงไปในช่องว่างให้ครบทั้ง5ช่องเลยนะคะเมื่อครบแล้วก็ให้ทำเลื่อนห่วงเข้าไปที่กลีบดอกไม้กลีบแรกแบบนี้นะคะเราก็จะได้ดอกไม้ขึ้นรูปเป็นทรงขึ้นมาต่อไปขึ้นโซ่2ทำดับเบิลโครเชต์1ครั้งลงไปในช่องว่างตรงนี้ค่ะแล้วตามด้วยโซ่3แล้วทำเลื่อนห่วงเข้าไปตรงจุดนี้ค่ะทำซ้ำเหมือนเดิมดับเบิลโครเชต์1ครั้งลงไปที่ช่องว่างตำแหน่งเดิมนะคะตามด้วยโซ่3เลื่อนห่วงเข้าไปที่ฐานตรงจุดนี้ค่ะอันนี้นับเป็น1เซตนะคะในช่องว่างถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะดับเบิลโครเชต์1ครั้งตามด้วยโซ่3เลื่อนห่วงที่ฐานดับเบิลโครเชต์อีก1ครั้งโซ่3เลื่อนห่วงทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบนะคะในทุกช่องว่างค่ะมีทั้งหมด5ช่องตามนี้ค่ะเมื่อครบแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะจากนั้นก็ใช้เข็มเย็บตรงฐานกับด้านบนของดอกไม้ให้ติดกันและเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ
แค่นี้เราก็ได้ดอกไม้ออกมาสวยงามแบบนี้แล้วค่ะ เราก็ทำต่อไปให้ครบทุกจุดจนรอบเลยนะคะ ต่อไปเรามาทำสายรูดปากกระเป๋าแบบนี้กันค่ะ เริ่มทำในส่วนของใบไม้ก่อนเลยค่ะ เริ่มด้วยการทำเงื่อนขึ้นโซ่ทั้งหมด9โซ่ค่ะ จากนั้นให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปที่โซ่หลักที่2 1ครั้ง ตามด้วย half double crochet อีก1ครั้ง แล้วก็ double crochet อีก3ครั้งค่ะ 1 2 3 แล้วก็ตามด้วย half double crochet 1ครั้ง ต่อด้วย single crochet อีก1ครั้งค่ะจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ทำเลื่อนห่วงลงไปที่หลักถัดไป ตามด้วยโซ่1แล้วก็ทำเลื่อนห่วงซ้ำลงไปที่จุดเดิมอีกนะคะอีก1ครั้ง เราก็จะอ้อมมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นด้วย single crochet 1ครั้ง half double crochet อีก1ครั้ง แล้วก็ double crochet อีก3ครั้ง ในระหว่างนี้ก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย half double crochet อีก1ครั้ง ต่อด้วย single crochet อีก1ครั้ง แล้วก็จบสุดท้ายด้วยการทำเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นใบไม้ออกมา จากนั้นก็ให้ถักโซ่ค่ะ130โซ่ เมื่อครบแล้วให้ทิ้งปลายไหมไว้ให้ยาวเพียงพอ เอาไว้ใช้ถักใบไม้ที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพียงแต่เราจะยังไม่ถักตอนนี้นะคะทำแบบนี้ขึ้นมาทั้งหมด2เส้น จากนั้นก็นำไปร้อยที่ปากกระเป๋าได้เลยค่ะ แม่นกจะร้อยสลับกันไปทีละ3หลักแบบนี้ค่ะ พอร้อยเสร็จที่ปลายอีกฝั่งหนึ่งก็ถักใบไม้เหมือนเดิมได้เลยค่ะ ส่วนเชือกอีกเส้นหนึ่งเราก็จะร้อยไปที่ตำแหน่งเดียวกัน เพียงแต่จะเริ่มร้อยที่ฝั่งตรงข้ามกับอีกเส้นหนึ่งค่ะ พอร้อยเสร็จเราก็ถักใบไม้เข้าไปที่ปลายอีกด้านหนึ่งเป็นอันจบงานในส่วนนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายเรามาทำสายสะพายหรือสายถือกันค่ะ เราจะใช้ตะขอก้ามปู2ชิ้น ในส่วนนี้เราจะใช้เข็มขนาด 3.5 มิลในการทำงานนะคะ เริ่มด้วยการทำเงื่อนเข้าไปที่ห่วง แล้วก็ทำซิงเกิลโครเชต์ทั้งหมด3ครั้งค่ะ
จากนั้นพลิกงานกลับทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปที่ห่วงด้านหลังโดยที่ยังไม่ต้องดึงไหมลอดห่วงมาแบบนี้นะคะทำอีกครั้งหนึ่งค่ะจะได้ห่วงมาทั้งหมด3ห่วงแล้วถึงค่อยดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวกันเลยค่ะพลิกงานกลับครั้งนี้ให้แทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านข้างครั้งแรกแทงทะลุ1ห่วงเข็มที่2แทงทะลุ2ห่วงพร้อมกันแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมขึ้นมาจะได้ทั้งหมด3ห่วงแล้วค่อยดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวค่ะพลิกงานกลับทำเหมือนเดิมค่ะแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงแรกครั้งที่2แทง2ห่วงพร้อมกันตอนเราดึงห่วงขึ้นมาให้ดึงขึ้นมาสูงๆเลยนะคะตอนที่เราแทงเข็มในหลักถัดไปจะได้แทงได้ไม่ยากไม่งั้นมันจะแน่นเกินไปค่ะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามต้องการเลยค่ะถ้าใช้สำหรับสะพายไหล่ก็จะใช้ความยาวที่ประมาณ90เซนถ้าใช้เป็นมือถือเฉยๆก็จะใช้ความยาวที่ประมาณ25-30เซนค่ะพอได้ความยาวตามต้องการแล้วเราก็มาถักเข้ากับตะขออีกชิ้นหนึ่งนะคะเริ่มด้วยการล็อกไหมไว้ก่อนแล้วก็แค่ถักซิงเกิลโครเชต์ค่ะเข้าไปทั้งหมด3ครั้งในลักษณะนี้ค่ะถักเข้าไปกับห่วงเลยนะคะแบบนี้ค่ะพอครบแล้วก็ล็อกปลายไหมตัดปลายไหมเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะพอเสร็จแล้วเราก็นำสายมาคล้องเข้าที่ปากกระเป๋าก็เป็นอันจบเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วค่ะ